สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาหามิมคือเก่าเด้อครับเด้อกับจำเนียนลูกอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับนี่ครับก็ได้ออกมาแล้วครับ2 คนครับมีผมกับอีกเจ้าหนึ่งเปิ่นยางไปใส่กระเป๋าหูครับเพราะว่านี่ของผมก็คือกระตานี่จำได้นะครับเนาะกระตาสีนี่ผมในหาหั่งครับตอนนี้หาหั่ง1 2 3 4 5อีกเจ้านี้ได้ประมาณ8 หั่งครับอันนี้คือสันบนในหั่งหนึ่งครับสันล่างตั้งหากด้วยครับสันล่างตั้งหากครับเพราะว่าคันกระต้าแบบนี้ครับกระตะกร้าแบบนี้คันคือสันหนึ่งเต็มแล้วก็ต้องทักครับใส่ไม้ทักเป็นตะไคร้แล้วก็เอาใส่สันบนน้ำครับนี่ครับเพิ่นออกไปหายางหาเลาะนี่อยู่ครับแต่เพิ่นก็เอามาใส่ไม้อีกครับคือตอนนี้8 หั่งแล้วครับของเพิ่น8 หั่งของผมหาครับตอนนี้หาหั่งอันนี้หัวหน้ามันขี่ครับเพราะว่ามันไปโดนมันผีมีเขี้ยใหม่พาดอยู่ผมมาเห็น ผมไปตัดแล้วพอเห็นเขี้ยใหม่นึกว่ามันตัดเรียบร้อยแล้วผมเลยไปดึงแล้วมันแตกครับมันฉีกครับนี่ครับครับมันหมานครับมันหมานคือเก่าครับพี่น้องครับกับจำเนียนลูกอีสานบ้านเฮาครับมานำกัน3-4 คนครับแต่ว่าเพิ่นบ่ทันออกมาครับก็หาไผหามันเนาะครับเนาะของเจ้าอื่นบ่ทันออกมานะครับเด้อบ่ได้นับร่วมครับผมอันนี้คือ2 เจ้าครับ2 เจ้าที่ออกมาแล้วครับอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นกับบ้านได้ออกมาอยู่ครับเพิ่นบ้านได้ออกมายังอยู่ในป่าอยู่ครับยังหาเม่มอยู่ครับยังหาอยู่ยังบ้านได้ออกมานะครับเนาะมาเบิ่งน้ำกันครับเม่มงามๆครับหัวน้ำเต็มครับหัวน้ำเต็มหัวน้ำหวานใหญ่อีหลีเต็มอีหลีครับมันหมานครับพี่น้องมันหมานสุดยอดเลยครับพี่น้องสุดยอดเลยหมานคือเขาครับมาหามิมครับตีมิมครับมื้อนี้คือเขาครับพี่น้องครับระยะนี้ก็หาเบิ่งคลิปหนูแน่คลิปมิมแน่นะครับเด้อของผมนะครับเด้อช่วงนี้ตามฤดูกาลนะครับเนาะการทำมาหากินก็ตามฤดูกาลเดี๋ยวถ้าฝนตกมาเนี่ยจะเป็นการหาเห็ดนะครับเนาะเห็ดปลามีเห็ดตับเต่ามั่งกะหรือว่าเห็ดปลามั่งเห็ดหลายอย่างครับเดี๋ยวที่ว่าไปเคยเบิ่งก็คือคลิปก่อนๆผมกับคงที่หูนะครับเนาะการทำมาหากินของผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะเสียมลาพระจากพี่น้องไปแต่เพียงสำนีนะครับเด้อพี่น้องเด้อกะมาให้เบิ่งตอนที่เอามาแล้วครับบ่ได้ถ่ายตอนไปเอาไปหานะครับเนาะครับเอารถกระบะมาครับรถกระบะมาครับครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ